ทุกคนอันนี้น้องคัตสึดาชิบะสีน้ำตาลนะคะนะเขาบอกว่าเพิ่งออกจากวัดเหรอคือเอ้ยเนาะชิบะสีน้ำตาลนะทุกคนหล่อมากนะคะนะนี่นะใจคุดาเริ่มใจอ่อนมาละเห็นน้องหมาแต่ละตัวนี่นะน่ารักมากๆเลยนี่ชิบะนะคุดาเห็นหูละนะชิบะจ้านะคัตสึนี่น้องคัตสึครับบ๊ายบาย